สวัสดีค่ะพบในช่องพี่เจที่ทำให้ผมเป็นแบบนี้ก็นะคะวันนี้เราก็จะมารับคำท้าแล้วก็โปรโมทช่องนะคะก็เดี๋ยวนะคะก็ช่วงนี้นะคะเป็นของให้รีวิวเพิ่มนะคะแล้วก็รับคำท้าเยอะนะคะก็นะคะโปรโมทช่องแล้วก็มารับคำท้านะคะก่อนอื่นจะให้ดูสมุด YouTube นะคะเป็นของเราเองนั่นแล้วก็จะมาเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็เป็นรับคำท้านะคะแคปไปเลยนะคะเลยนะคะก็คือวันที่28นะคะก็รับคำท้าจากชาแนลเข็มหอมสกุชี่นะคะน้องหอมมีของแท้ของไอบูมนะคะไปดูได้เข็มหอมสกุชี่นะคะก็รับคำท้าคือ slow squishy tag นะคะ slow squishy tag นะคะให้เราเลือกสกุชี่มา6ชิ้นนะคะแล้วก็เอามาตอบคำถาม10ข้อนะคะก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะก็ขอเป็นเลือกเป็นตัวนี้นะคะก็ของทั้งหมดนะคะที่เราขายแล้วก็เทรดนะคะที่ยังไม่ให้นะคะเราของมารวมในนี้ก่อนนะเป็นตัวนี้นะคะอันนี้เทรดนะคะเทรดแล้วนะตัวนี้นะคะแล้วก็เป็นตัวนี้ปักปอนนะคะไม่บีบนะตัวนี้แพ็คใหม่ตัวนี้ก็แพ็คใหม่นะเป็นเมโลดี้นะคะบีบใหม่แล้วก็ขอเป็นไม่เอาโดนัทนะคะเป็นบานาจุ๋ยนะคะแล้วก็เป็นไก่อกไข่ค่ะแล้วก็เป็นนี่ค่ะเป็นโดนัท Hello Kitty นะคะก็ข้อแรกนะคะสกูชี่ที่สโลว์ที่สุดนะคะขอเป็นตัวนี้เลยแล้วก็เป็นสกูชี่ที่นิ่มที่สุดนะคะแบบนี้แล้วก็เป็นสกูชี่ที่หอมที่สุดนะคะน่าจะเป็นตัวนี้เพราะตัวนี้เป็นราคาแบบนี้นะอาจจะไม่มีขีดนะไม่แน่ใจนะครับก็แล้วก็ข้อที่4นะคะสกูชี่ที่ถูกที่สุดเป็นตัวนี้นะคะเป็นหน้าจูนะคะแล้วก็สกูชี่ที่แพงที่สุดนะใน6นี้นะคะก็เป็นตัวนี้นะคะแล้วก็สกูชี่ที่ได้มาชิ้นแรกแบบนี้นะคือตัวนี้นะคะ2 ข้อเลือกแล้วก็สกูชี่ที่ไม่มีตำหนิคือตัวนี้ค่ะแล้วก็สกูชี่ที่รักมากสุดนะคะตัวนี้ค่ะแล้วก็เป็นสกูชี่ที่มีสีชมพูตัวนี้เอง2ตัวนี้ก็อันนี้จะออกสีม่วงๆสีชมพูนี่ค่ะตำหนิบานบุโดยแล้วก็สกูชี่ที่ได้มาล่าสุดในนี้นะคะเป็นตัวนี้นะคะจากไข่นะคะก็นะคะท้าจิ๊บ CL TV นะหลานชนบุรีนะคะแล้วก็ท้าทุกคนนะคะก็แคปหน้าจอไปได้แคปไปเลยนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
ก็โปรโมทช่องเถียงหางนะคะบ๊ายบาย